สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense นะคะวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยที่น่าจะไม่มีใครเคยพูดถึงจริงๆต้องพูดว่ายุคนี้ไม่มีใครพูดถึงเพราะตอนนี้เวลาที่คนเราเสิร์ชฮวงจุ้ยหรือว่าเรารู้จักฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็จะรู้แค่ว่าฮวงจุ้ยต้องมีหงส์กับมังกรแน่นอนแล้วทุกคนรู้แค่นี้แต่จริงๆแล้วมันก็เปิดกว้างมากขึ้นคือเราไม่ได้มีแค่เพศหญิงกับเพศชายที่เป็นเพศหลักคนที่ปิดเพศเนี้ยมันคือไม่เกิน100 ปีก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้ประมาณสัก 1,000 หรือ 2,000 ปีที่แล้วอ่ะถ้าเราไปเสิร์ชประวัติศาสตร์เราจะเห็นเลยว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะอย่างในสมัยพุทธกาลในสมัยพระพุทธเจ้าเราจะมีคำว่าบันเทาะเราจะมีคำว่ากระเทยเราจะมีคำว่ากระเทยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่คำไม่สุภาพนะคำว่ากระเทยจริงๆแล้วอ่ะคือมี2เพศในร่างเดียวอย่างสมัยในอียิปต์โบราณหรือแม้กระทั่งในสมัยจีนโบราณหรือแม้กระทั่งในสมัยญี่ปุ่นโบราณผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงมันมีมาตลอดมันไม่เคยไม่มีทีนี้ไม่ใช่ว่าพี่หยงเพิ่งมาสร้างภาพหลังจากที่เรื่องนี้มันบูมนะต้องบอกเลยว่าจริงๆใครที่ได้เป็นลูกศิษย์จริงๆตั้งแต่10 ปีที่แล้วที่พี่หยงกลับมาเมืองไทยเนี่ยแล้วออกทีวีแล้วบอกว่ามีแค่4 ตำแหน่งเนี่ยเป็นเพราะว่า4 ตำแหน่งคือหงส์มังกรลูกหงส์ลูกมังกรใช่แต่จริงๆแล้วมันคือ9 ตำแหน่งนะคะจำได้ไหมม้าเคยพูดแล้วว่าฮวงจุ้ยสำคัญที่สุดมี3 อย่างก็คือภูมิอากาศภูมิประเทศแล้วก็ความเชื่อรวมทั้ง culture ใช่ไหมคะคำว่าความเชื่อหรือ culture เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราสอนตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วคนมันยังไม่เปิดว่าจะมีเพศตรงกลางเขายังไม่ยอมรับกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ฮวงจุ้ยม้ามันมีมามากกว่า 4,000 ปีจริงๆที่มันมี9 ตำแหน่งเพราะมันมีตำแหน่งของคนเหล่านี้นะคะแล้วตำแหน่งของคนเหล่านี้อยู่ตรงไหนนะคะก็คืออยู่กึ่งกลางระหว่างหงส์กับมังกรหงส์กับมังกรก็คือจริงๆคือยาวลงมาจริงๆเนี่ยที่มันมี9 ตำแหน่งเนี่ยเราคงไม่สามารถสอนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะคือต้องมาเป็นลูกศิษย์จริงๆแต่ว่าทำไมเราถึงตี9 ตำแหน่งก็เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายเองเนี่ยก็ต้องมี3 ตำแหน่งคือตำแหน่งผู้ชายตอนโตแล้วตำแหน่งผู้ชายตอนเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตำแหน่งผู้ชายตอนที่เป็นเด็กเหมือนกันผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะหรือบุคคลที่มี2 เพศก็เหมือนกันต้องพูดว่าครั้งหนึ่งเลยไปที่สหรัฐอเมริกานะคะผู้ชายคนนี้ม้าประทับใจมากเขาเป็นแม่ของเด็ก3 คนค่ะเป็นแม่ของเด็ก3 คนแล้วเขาเป็นพ่อของเด็ก2 คนอ๋อเขามี2 เพศเขามี2 เพศแล้วตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งเขาเลยเป็นแม่ของเด็ก3 คนแล้วเขาก็หย่าแล้วปัจจุบันเนี้ยเขาก็เป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาก็มีเมียแล้วเขามีลูก2 คนก็คือโคตรดีอ่ะมีลูก5 คนคืออยากมีอย่างนี้บ้างนะแต่ว่านี้มันก็คือธรรมชาติเขาให้มาใช่เป็นเคสที่หายากใช่แต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างนี้นะคะว่าแม้กระทั่งตัวกันเองหรือตัวพี่อ๋อเองเนี่ยเราก็มีฮอร์โมน2 เพศอยู่ในร่างดังนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าบางครั้งอ่ะผู้หญิงคนนี้ต่อให้เป็นผู้หญิงแต่ก็มีความเป็นผู้ชายสูงมากมีความแมนลี่มากใช่เวลาเราดูฮวงจุ้ยจริงๆอะค่ะเราจะไม่ได้ดูเพศสภาพถ้าเป็นภาษาโบราณอ่ะเขาจะดูที่จิตวิญญาณคำว่าจิตวิญญาณก็คืออย่างกัดเนี้ยถ้ากัดเกิดมาชาตินี้กัดเป็นผู้หญิงแต่จิตวิญญาณกัดอ่ะมีความเป็นผู้ชายมากกว่าภาษาของฮวงจุ้ยมันก็เลยมันดูตรงนี้มากกว่ามันดูความเป็นจริงของบุคคลผู้นั้นมันต้องดูความเหมาะสมจริงค่ะคำว่าฮวงจุ้ยดีที่สุดมันจึงไม่เคยมีอยู่บนโลกใบนี้มันมีแต่คำว่าเหมาะสมที่สุดเพราะว่าอย่างกัดอย่างเงี้ยให้กัดตื่นมา alert ทำนู่นนั่นนี่กัดก็ไม่ชอบกัดชอบค่อยๆตื่นค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปพอกัดไม่ชอบเร่งแต่พี่อ๋อเป็นคนที่ทำอะไรช้าไม่ได้ต้องกระฉับกระเฉงต้องตื่นทีนี้ถ้าเราทำฮวงจุ้ยให้พี่อ๋อเป็นแบบที่กัดชอบพี่อ๋อก็อยู่ไม่ได้ในขณะเดียวกันถ้าพี่อ๋อทำฮวงจุ้ยที่พี่อ๋อชอบให้กัดก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเวลาเราดูฮวงจุ้ยอะค่ะเราจึงต้องดูฮวงจุ้ยโดยขึ้นกับบุคลิกหรือความต้องการหรือความรู้สึกหรือความเหมาะสมของบุคคลผู้นั้นไม่ใช่มาถึงแล้วพี่อ๋อถึงได้บอกว่าพี่อ๋อไม่ชอบฮวงจุ้ยที่ปัจจุบันคนใช้กันเรียกว่าฮวงจุ้ยแพทเทิร์นทุกคนใช้ได้หมดคือเหมือนเอาแม่บรรทัดมาแล้วก็มาวัดว่าดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ไงเพราะเราก็จะมีความพูดที่ว่าดีของใครแล้วไม่ดีของใครคือมันละเอียดอ่อนพี่อ๋อถึงบอกว่าเวลาพี่อ๋อดูฮวงจุ้ยพี่อ๋อการันตี100%อ่ะถ้าพี่อ๋อทำแล้วผิดไม่ต้องจ่ายพี่อ๋อสักบาทนี่คือสิ่งที่พี่อ๋อพูดมาตลอดเวลามีหมอดูฮวงจุ้ยมา
คำถามแรกที่พี่อยากให้พวกคุณถามเขาเลยคือเขารวยไหมคือถ้าเขารวยจากอะไรนะคะเพราะอย่างพี่อ๋ออะถามกัดได้ถามลูกศิษย์พี่อ๋อได้พี่อ๋อไม่เคยรวยจากการดูฮวงจุ้ยนะใช่พี่อ๋อมีเงินจากอย่างอื่นซึ่งถ้าฮวงจุ้ยมันทำให้คุณรวยจริงอ่ะคุณต้องไม่มาเป็นหมอดูไงเข้าใจพี่อ๋อปะคือมันไม่ได้ทำเพื่อหาเงินมันเหมือนอย่างเงี้ยม่าจะมาเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะโค้ชใช่ไหมม่าจะมาเป็นโค้ชสอนให้คุณรวยแต่กลัวรวยเพราะกลัวเป็นโค้ชมึงมาจ่ายเงินกูไงคือถ้าพี่อ๋อจะเป็นโค้ชให้ใครสักคนรวยอ่ะพี่อ๋อต้องรวยด้วยฝีมือก่อนใช่ถึงจะสอนแล้วถึงจะโค้ชคนอื่นได้นึกออกไหมเหมือนกันถ้าณวันนี้ห่วงจุ้ยพี่อ๋อมันทำให้พี่อ๋อรวยไม่ได้กูจะเอาปัญญาที่ไหนไปดูไปทำให้คนอื่นรวยวะทุกความที่มีเพื่อนรวยไงเพื่อนที่บอกหมอดูคนนี้ดีนะคนนู้นดีคำถามที่ถามคือเขาทำให้มึงรวยตรงไหนในเมื่อกูก็เห็นว่าเพื่อนกูรวยอยู่แล้วคือแล้วอยู่ๆก็มาโฆษณาที่มาไม่เข้าใจมากๆแล้วเป็นสิ่งที่มาไม่เข้าใจมาตลอดเลยก็คือหมอดูให้ดาราคำถามดาราดังอยู่แล้วและรวยอยู่แล้วถ้ามาแบบว่าไก่กาอาราเล่อยู่ตีนถนนเป็นแบบดาราแบบเกรดซีอย่างเงี้ยแล้วแบบหมอดูให้จนกลายเป็นเกรดเออย่างเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าเขาเป็นเกรดเอเป็นตัวท็อปของวงการอยู่แล้วแล้วเราจะไปเชื่อเขาทำไมจริงๆต่อให้ไม่มีหมอดูแม่งก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็พูดตรงๆเนาะดังนั้นเนี่ยช่วยมีสติก่อนจะเอาเงินไปให้เขาอ่ะเพราะว่าอย่างโอเคยอมรับค่าตัวพี่อ๋อแพงมากใช่อย่างดูม้าดูหลังหนึ่งก็10,000 เหรียญถ้าดูเป็นชั่วโมงมันก็จะคิดชั่วโมงละ50,000คำถามเงินตรงนี้ทั้งหมดอะที่เคยได้มาล่าสุดเลยเดือนที่แล้วเลย ได้มาจากประกันอะเขาได้ประกันมา200 กว่าล้านเหรียญมาได้ 5% จากตรงนั้นอะแต่คิดว่ามาได้กี่บาทเยอะอะหลายล้านเป็นเงินไทยอะลมมาจะจับครั้งแรกที่ได้เงินจากการดูฮวงจุ้ยที่เยอะที่สุดในชีวิตคือ2 ล้านเหรียญก็60 ล้านเกือบ60 ล้านบาทนะแต่ลั่นวาจากับครูไว้แล้วไงว่าไม่ใช้เราจะไม่ใช้เงินที่หาจากฮวงจุ้ยตอนที่ยื่นเช็คอะมือสั่นเลยอะแบบอยากเอากับ60 ล้านนี่ได้ปุ๊บอยู่ในไทยแบบราชาเลยอะมาแบบมือสั่นแล้วก็แบบว่าโอ้ยอยากได้ไม่อยากให้ทำไงดีเราบริจาคหมดเลยคือเราไม่เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเลยมันก็เลยเป็นอะไรที่สัจวาจาต้องมีอ่ะถ้าถามนะเทปนี้ก็ทุกคนคงได้ความรู้ว่าฮวงจุ้ยจริงๆแล้วมี9 ตำแหน่งแล้วก็มีตำแหน่งสำหรับ LGBTQ นะคะก็คือถ้าใครไม่รู้ว่าคืออะไรก็ลองไปเสิร์ชดูมันมี definition เยอะแยะมากมายใช่ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นบุคคลที่มีเพศ2 เพศใช่นะคะต้องพูดอย่างนี้